สวัสดีค่ะวันนี้จะมาทำเบอร์สกูชี่แท็กนะคะก็จะเป็นสกูชี่แท็กที่เราคิดขึ้นเองนะคะกติกามีอยู่ว่านะเราจะสุ่มตัวอักษรนะคะหรือว่าจับฉลากก็ได้นะเนี่ยสุ่มนะคะมา5ตัวนะคะแล้วเราก็จะหาสกูชี่ตามตัวนั้นนะถ้าเกิดไม่มีเราต้องวางสกูชี่ไว้บนหัวนะคะชิ้นละนะถ้าเกิดชิ้นหนึ่งนะก็10 วิ2 ชิ้นก็20 วินะคะโอเคเดี๋ยวเริ่มตัวแรกกันเลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตัว O หรือเปล่าตัว O นะคะก็ตัว O จะเป็นoriginal bread นะคะคือชิ้นนี้เป็นรส original เนาะเป็นขนมปังเนาะเพราะว่าชิ้นนี้เราก็เห็นมันเป็นแบบมันไม่มีรสชาติเนาะก็เลยเป็นรสออริจินอลไปนะคะนี่นะไม่สโลว์นะต่อไปนะคะให้สุ่มมา5ชิ้นนะคะชิ้น1แล้วชิ้น1แล้วนะชิ้นที่2นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตัว A นะคะตัว A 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 ตัว Aตัว A นะคะไม่มีนะคะโอเคต่อไปตัวที่3นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตัว D นะคะก็จะเป็นโดนัทนะคะอันนี้เป็นโดนัทคิตตี้ปี2015นะคะแท็กนะคะโอเคต่อไปตัวที่4นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เป็นตัว C นะคะนะตัว C ก็จะเป็น Creative Creative นะสโลม่าโอเคต่อไปนะคะตัวที่5ตัวสุดท้ายนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตัว G ก็จะเป็น Green Squishy นะคะจะเป็นสีเขียวสกูชี่สีเขียวนะคะนี่นะคะโอเคนะคะก็คือเราไม่ได้1ชิ้นนะคะแล้วก็จะใช้สกูชี่นะคะนี่ต้องใช้เป็นทรงกลมนะคะหรือไม่ก็เป็นทรงแบบไอศครีมอย่างนี้ก็ได้นะคะห้ามใช้เป็นทรงที่แบบฐานเรียบๆเนาะไม่งั้นมันจะแบบตั้งได้เห็นไหมเดี๋ยวมันจะตั้งได้เนาะแล้วมันก็จะตั้งง่ายนะโอเคเป็นเวลา10 วินาทีนะคะเดี๋ยวตั้งไว้บนหัวนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะนี่นะถ้า2ชิ้นถ้าสมมุตินะ2ชิ้นแล้วก็ไว้อย่างนี้เผื่อไม่เข้าใจเนาะเนี่ยไว้อย่างเงี้ยนะแล้วก็10 วิเนาะโอเคก็สำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วขอท้าต่อนะคะเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปเราก็ได้นะคะแล้วก็เบลเลิฟลี่สกูชี่วลิสลานะคะแล้วขอท้าต่อนะก็สำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์พูดไปแล้ว